สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Rock You กับผมอาจารย์ฟิวนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมานำเสนอเพลง Lose Yourself to Dance ของ Daft Punk ครับเพลงนี้หลักๆจะมีอยู่4คอร์ดนะครับเริ่มจากคอร์ดแรกเนี่ยจะเป็นคอร์ด E flat minor 7 add 9นะครับเริ่มจากเฟรตที่13นะครับสาย4นะครับเฟรตที่15สาย3ครับเฟรตที่14สาย2ครับแล้วก็นิ้วชี้เนี่ยเราต้องทาบไว้ก็จะได้เป็นเฟรตที่13สาย1ด้วยคอร์ดที่2นะครับจะเป็น G flat major 7ไล่มาเลยนะครับตั้งแต่เฟรตที่13นะครับสาย1มา14สาย2 15สาย3แล้วก็16สาย4นะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็คอร์ดที่3เนี่ยจะเป็น B flat minor 7นะครับนะครับก็ให้ทาบที่เฟรตที่13นะครับใช้นิ้วชี้ทาบหมดเลยนะครับนิ้วนางนี่จะอยู่เฟรตที่15สาย4นะครับแล้วก็นิ้วกลางเนี่ยจะอยู่เฟรตที่14สาย2ตรงนี้นะครับนะครับคอร์ดสุดท้ายจะเป็น A flat major ธรรมดาก็คือนิ้วชี้ตรงนี้นะครับเฟรตที่11สาย5นะครับใช้นิ้วนางนะครับหรือว่านิ้วอื่นก็ได้นะครับทาบไว้ตั้งแต่สายที่4มาถึงสายที่1เลยนะครับต้องเฟรตที่13ก็จะได้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับทีนี้มันจะมีโน้ตแทรกนะครับในระหว่างทุกๆคอร์ดจะเป็นอย่างนี้ครับพอจับคอร์ดนะครับมันก็จะเล่นออกมาลักษณะอย่างนี้คือใช้นิ้วก้อยเราเนี่ยทาบมาตรงเฟรตที่16นะครับสำหรับจังหวะที่1จังหวะที่2เนี่ยเราจะมาอยู่ตรงนี้แล้วการสตรัมมิ่งก็จะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมนับไปให้ด้วยนะครับ1 2 3 4 1 2และ3 4และ1และ2 3 4 1 2และ3 4และ1และ2 3 4เป็นลักษณะอย่างนี้สำหรับทั้ง4คอร์ดเลยนะครับเดี๋ยวลองเล่นให้ดูทั้งหมดเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเพลง Lose Yourself to Dance ของ Daft Punk นะครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับพบกับผมอาจารย์ฟิวได้ใหม่ใน Rock You ชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีครับ